วันนี้ฉุนหุกมากนะคะพายุเข้าเสียงหุกนะคะกำลังจะเริ่มแสดงแล้วค่ะพายุหนักมากคนเล่นจุดของค่ะให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะสวัสดีครับได้มาแล้วพี่น้องวันนี้บ่สามารถเล่นได้ดอกเพราะว่าฝนบ่เศร้าเลยครับฝนมาไม่ตกมาอีกแล้วทั้งลมแต่เบิ่งแน่นอนบ่หลับสันมื้ออื่นอย่าลืมขอบกุ้มปิดนะครับเด้อมื้ออื่นนี่นอนหลับแน่นอนเลยนะครับตะวันจะสิเป็นจังได๋สิเป็นจังได๋ย่านฝนห้ำอีกอยู่มื้ออื่นก็ได้แฟนคิดถึงแฟน สวัสดีค่ะน้องลังนาเด้อพี่น้องดูว่าในเต็มอยู่กันเป็นตัวทั้งหมอลำและคนดูรอดไปครับถึงเรือตัวผู้จัดทำมื้อนี้นั่นจะว่าผ้าอยู่จะว่าอีหยังมาบ่ได้ตั้งตัวหน้ามันย่อยพอกันเด้อพี่น้องนะครับพอกันมื้ออื่นนะครับผมผู้ใดที่บ่ทันได้เข้ากลุ่มปิดก็มาฟังเขาเด้อนะครับเขามาเป็นกำลังใจอย่างมื้ออื่นเป็นงานนกไปลงเองนะครับผมแต่สิได้ย้อนความเมตตาพี่น้องทั้งบ้านนำนี่แหละครับที่เขามาสนับสนุนกลุ่มปิดอย่าลืมนะครับขอบคุณมากๆนะครับฝันดีครับฝนตกแบบนี้หมอลำนอนไหนคะฝนตกแบบนี้หมอลำนอนทั้งรถบัสจ้ากระทนห่อนทนยุ่งกัดอันก็ต้องมีพัดนะคะต้องมีพัดพี่ไม่มีลืมเอาพัดลมน้อยๆวันที่ว่าชาร์จแบตมาเนาะเสียดายกับว่าหนาวนะสูกับว่าเอามามันเพราะฉันในหนาวจ้าเทียแต่พัดว่าเขาหนาวเพราะฉันในหนาวมีแต่ห่อนผันมาพอฝนจอยโอ้ยนะคะหนีฝนพายุกันไปนอนใส่กันเนาะค่ะตอนนี้ก็คืออันขบวนรถมันเคลื่อนออกบ่ได้ค่ะเพราะว่าพวกแผนกเวทีคนขับรถเพิ่นก็ต้องเก็บเวทีก่อนนะคะเด็กหน่อยก็นั่งแง่กันทั้งรถและจ้าฮ้อนนะคะฮ้อนกันทั้งรถนั่นแหละลำบากอยู่ในชีวิตหมอลำไม่ใช่เป็นเฉพาะหมอลำเสียงวิหกนะคะทุกคณะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องส่วนศิลปินหมอลำนักแสดงท่านใดที่เพื่อนเอารถมาเองเพื่อนก็ดีค่ะเพื่อนก็ขับรถไปเลยนะคะไปหารีสอร์ทนอนนะคะบางคนเพื่อนก็มาแบบว่าเขาก็จะแชร์กันในกลุ่มนะคะในหมู่นะคะผู้ใดสนิทกับรายกันส่วนกันไปน้ำกันแล้วกันอันแชร์กันออกค่าน้ำมันแน่ค่าของนอนที่พักแน่สิแม่จ้าเห็นใจทั้งนักแสดงเห็นใจทั้งผู้จ้างเฮาและเห็นใจทั้งอันหัวหน้าเด้ถ้าเพิ่นจ้างเฮามาจังซี่จ้างเฮามาปั๊บเกิดเหตุว่าฝนตกฝนหยังเสียเพิ่นกับบ่ได้จ่ายเฮาเต็มเด้เพิ่นก็สิให้เฮาแต่ค่าน้ำมันส่วนนักแสดงก็คือไม่ได้ค่าแรงเพราะว่าเฮาบ่ทันได้แสดงทุกแผนกจะไม่ได้ค่าแรงนอกจากหัวหน้าสิมีเขาเรียกอะไรล่ะหัวหน้าสิมีน้ำใจให้คอนวอยเพราะว่าเพิ่นทั้งตั้งเวทีแล้วก็เก็บเวทีนั่นคือหน้าที่เพิ่นคือตายตัวเลยในการตั้งและก็เก็บนะคะส่วนนักแสดงก็จะไม่ได้ค่าแรงนะคะเพราะว่าสิเป็นนักร้องหมอลำนักดนตรีอันนี้จะไม่ได้ค่าแรงนะคะเพราะว่าหัวหน้าก็ไม่มีตังค์มาจ่ายดิเพราะว่าจะพาเพิ่นกับบริจาคเฮาเต็มนะคะมันเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้นี่เราให้ฟังเนาะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะหักแพงกันค่ะเป็นห่วงทุกคนขอบคุณค่ะ